อดีตอันหอมหวานวันวานอันแสนสุขเส้นทางแห่งความภาคภูมิใจของเหล่าเรือจ้างผู้ยิ่งใหญ่ครูคนพิการต้องใจสู้ต้องเรียนรู้ฝึกฝนทนอาสาให้เพียบพร้อมในหลักสอนวิชาเพื่อนำพาความก้าวหน้าให้สิทธิ์ตนจากวันแห่งการเริ่มต้นสู่วันเกษียณอายุราชการคืนวันที่ผ่านพ้นคือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นภารกิจจากการงานช่วยสร้างประสานความผูกพันอันแน่นแฟ้นจากคนที่ไม่เคยรู้จักแปรเปลี่ยนเป็นคนสำคัญที่คอยจับมือกันสร้างสรรค์จนมาถึงวันที่พวกเราภาคภูมิใจในเมื่อการเวลาหมุนไปทุกสิ่งล้วนคอยเคลื่อนตามแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่คือความทรงจำที่งดงามระหว่างเราชาวสถานศึกษาสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกลุ่ม2ร้อยความรักถักทอใจสารสายใหญ่มุทิตานายอรุณชุมทองผู้อำนวยการโรงเรียนระยองปัญญานุกูลจังหวัดระยองวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญเกิดวันที่25สิงหาคมพุทธศักราช2505ประวัติการศึกษาปีพุทธศักราช2526ประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาขั้นสูงสาขาวิชาพละศึกษาจากวิทยาลัยพละศึกษาจังหวัดกระบี่ปีพุทธศักราช2531จบปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาการศึกษาพิเศษจากวิทยาลัยครูสวนดุสิตกรุงเทพมหานครปีพุทธศักราช2547จบปริญญาโทการศึกษามหาบัณฑิตสาขาวิชาบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยบูรพาประวัติการรับราชการวันที่31สิงหาคมพุทธศักราช2531ดำรงตำแหน่งอาจารย์1ระดับ3โรงเรียนโสดศึกษาจังหวัดชลบุรีพุทธศักราช2555ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดระยองปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนระยองปัญญานุกูลจังหวัดระยองผลงานและความภาคภูมิใจครูผู้ให้โอกาสและแสงสว่างแก่ศิษย์เครื่องราชอิสริยาภรณ์ปัทมาภรณ์มงกุฎไทยคติพจน์ประจำใจยุติธรรมตรงเวลารักษาสัตว100ความรักถักทอใจสารสายใหญ่มุทิตานายศักชัยดีเทศตำแหน่งลูกจ้างประจำโรงเรียนระยองปัญญานุกูลจังหวัดระยองวิทยาฐานะช่างไฟฟ้าระดับ3เกิดเมื่อวันที่26มกราคมพุทธศักราช2505ประวัติการศึกษาจบการศึกษาระดับประโยคมัธยมศึกษาตอนต้น3ปีหรือม.ศ.3ประวัติวันรับราชการ
1ตุลาคม2539ตำแหน่งนักการพันโรงโรงเรียนศึกษาพิเศษระยอง1เมษายน2553ดำรงตำแหน่งพนักงานสถานที่ระดับ1โรงเรียนระยองปัญญานุกูล1มีนาคม2557ดำรงตำแหน่งช่างไฟฟ้าระดับ2โรงเรียนระยองปัญญานุกูล1ตุลาคม2562ดำรงตำแหน่งช่างไฟฟ้าระดับ3โรงเรียนระยองปัญญานุกูลจนถึงปัจจุบันผลงานและความภาคภูมิใจรางวัลลูกจ้างประจำดีเด่นกลุ่มโรงเรียนของสมาคมชาวศึกษาสงเคราะห์และศึกษาพิเศษประจำปี2548คติพจน์ประจำใจความสำเร็จคือผลลัพธ์ของการทำงานหนักและเรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีต